ทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณตอนที่5ฟูหลิงจะช่วยไปเตรียมสารส้มน้ำสะอาดผ้ากรองด้วยถ้าซื่อจือซื่อจือคุณหนูก้าวอภัยด้วยเมื่อครู่นี้กล่องเครื่องมือชันสูตรของข้าถูกโจรฉกเอาไปข้าวิ่งตามอยู่นานแต่ก็ไม่ทันข้าคิดว่าควรแจ้งทางการก่อนแต่กล่องเครื่องมือชันสูตรกลับวางอยู่หน้าที่ว่าการแล้วเครื่องมือหายหรือไม่น่าแปลกตรงนี้แหละข้าน้อยตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วไม่มีอะไรหายเลยแม้แต่ตำแหน่งการวางเครื่องมือก็ไม่เปลี่ยนด้วยลองเปิดดูหน่อยผิดปกติไหมยากระดูกจินวี่เป็นยาต่อกระดูกเส้นเอ็นชั้นเลิศที่หายากยิ่งมีขายเฉพาะในเมืองหลวงรู้จักยาที่ขายเฉพาะเมืองหลวงด้วยเหรอเป็นนิสัยของหมอมักชอบถามหายาวิเศษและยาดีถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็โจรผู้นั้นไม่เพียงแค่กระดูกหักแต่ชาติตระกูลก็ไม่ธรรมดาด้วยกลิ่นยาแรงมากใช่ไหมใช่เขาไม่เกี่ยวข้องกับขบวนเจ้าสาวจึงไม่รู้ผลการชันสูตรก่อนหน้าเลยถือผลชันสูตรดูอยู่เป็นนานจึงมีกลิ่นยาติดมาด้วยซื่อจือลองดมดูได้ข้าไม่เห็นอะไรเลยข้าไม่เห็นอะไรเลยยืนพูดดีทางเมืองหลวงแจ้งว่าเว่ยฉีจือบุตรตระกูลเว่ยไม่ได้บาดเจ็บเพราะฝึกม้าแต่ถูกซ่งกัวกงตีขาหักถูกกักตัวในบ้านจึงให้น้องชายต่างมารดาเว่ยเหยินจือส่งเจ้าสาวพอขบวนเจ้าสาวออกจากเมืองเว่ยฉีจือก็ฉวยโอกาสหลบหนีหายสาบสูญคนที่ทำข้าบาดเจ็บวันนั้นเหมือนมีปัญหาที่ขาซ่งกัวกงลงมือบุตรชายของจวนตระกูลเว่ยถึงเพียงนี้เหรอเว้นแต่เว่ยฉีจือจะทำผิดมหันต์หากเขาเป็นคนรักของซ่งโหรซ่งโหรแต่งกับผู้สูงศักดิ์หากเขาฆ่านางเพราะแค้นรักก็สมเหตุสมผลนะแล้วคนที่ปลอมเป็นผีหลอกข้าคือใครเว่ยฉีจือไม่คล่องแคล่วขนาดนั้นเขาอาจจะไม่เจ็บขาจริงต้องหาเขาให้เจอถึงจะรู้ความจริงเจ้าตรวจสอบอยู่ที่นี่ข้าจะให้ไปเฟิงคุ้มครองข้าจะไปพบเว่ยเหยียนจือดูว่าเขาจะแก้ตัวอย่างไรซ่งกัวกงสั่งสอนบุตรสาวไม่เข้มงวดยังสั่งให้บุตรหลานเผาศพทำลายหลักฐานหลอกลวงฝ่าบาทพวกท่านทำเช่นนี้เอาจวนอันหยางโหข้าไปไว้ที่ใดเอาฝ่าบาทไปไว้ที่ใดกันเอากฎหมายบ้านเมืองไปไว้ที่ใดท่านโหโปรดให้อภัยหลานชายไม่อาจทนเห็นเสี่ยวโหรที่ตายต้องมีชื่อเสียงไม่บริสุทธิ์จึงสั่งให้เว่ยเฉิงเผาศพเพื่อไม่ให้ผลชันสูตรถูกส่งไปยังกรมอาญาทำให้สองตระกูลกลายเป็นที่หัวเราะเยาะหลานชายยินดีจะรับความผิดทั้งหมดขอเพียงปล่อยตัวเหล่าขบวนเจ้าสาวข้าน้อยตัดสินใจที่จะเผาศพนั่นเองไม่เกี่ยวกับรองนายกองเว่ยเฉิงการตายของซ่งโหรเกี่ยวข้องกับผู้มีสัมพันธ์ลับของนางเจ้ารีบเผาศพทำลายหลักฐานเช่นนี้เพื่อปกปิดความอัปยศครอบครัวหรือเพื่อปกป้องชูรักผู้นั้นกันแน่ข้าน้อยเพียงแค่คุณชายจะปกป้องคุณชายใหญ่ต่อไปไม่ได้แล้วซื่อจือท่านโหผู้ที่มีสัมพันธ์ลับกับคุณหนูก็คือคุณชายใหญ่เว่ยฉีจือเจ้าพูดเช่นนี้มีหลักฐานหรือไม่คุณชายใหญ่ท่านยอมรับเองผู้หญิงพบว่าคุณหนูตั้งครรภ์คุณหนูจำต้องสารภาพความสัมพันธ์ลับกับคุณชายใหญ่ท่านกัวกงจึงโกรธจนทุบตีขาคุณชายใหญ่หัก ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดการจุดไฟเผาเป็นความผิดร้ายแรงไปที่ว่าการกันเถอะ
พาตัวไป ไป กรองในกองเว่ยที่เว่ยเฉิงพูดเมื่อครู่เป็นความจริงนั่นเหรอ พี่ใหญ่ของข้าน้อย สนิทสนมกับเสี่ยวโรตั้งแต่เด็กข้าน้อยจึงไม่ได้คิดอะไรมากนักกระทั่งซ่งกัวกงสั่งให้ข้าส่งเจ้าสาว ถึงได้รู้ว่าเขากับเสี่ยวโรได้ทำผิดมหันต์แล้ว เจ้ากับเว่ยฉีจือไม่แยกบ้านกัน แต่ทำไมเจ้าถึงไม่รู้เบาะแสของเขาเลยล่ะ 2 ปีก่อนข้าน้อยอาศัยบุญคุณของซ่งกัวกงจนเข้ากองลาดตระเวนพอพี่ใหญ่ทะเลาะกับข้าอย่างแรงเขาก็ไม่สนใจข้าอีกข้าน้อยจึงไม่รู้เลยจริงๆเหตุใดจึงทะเลาะรุนแรง เพราะว่าท่านแม่อยากให้พี่ใหญ่แต่งงานกับเสี่ยวโรเพื่อดองกัน แต่ตระกูลเว่ยฐานะธรรมดาซ่งกัวกงจะไม่อนุญาตให้แต่งกัน พี่ใหญ่เป็นคนดื้อรั้น ดังนั้นจึงห่างเหินกับซ่งกัวกงมากขึ้น และไม่อยากให้ข้าอาศัยบุญคุณด้วย เว่ยฉีจือถนัดมือซ้ายใช่ไหม ใช่ขอรับ เพราะได้ยินว่าคนถนัดซ้ายแต่กำเนิดอัปมงคลท่านแม่จึงบังคับให้พี่ใหญ่ใช้มือขวาตั้งแต่เด็ก เรื่องนี้น้อยคนจะรู้ เพื่อปกป้องพี่ชายแล้ว จึงต้องปิดบังซื่อจือข้าน้อยมีคนจริง เจ้าเกือบทำให้เสียเรื่องแล้ว ๆข้าน้อยลายใจต่อท่านทั้งหลาย คุณหนูส่งเสียชีวิตในเขตของจิงโจวก่อนจับฆาตกรตัวจริงได้รองนายกองเว่ยอยู่แต่ในเรือนบุรพาเถอะในที่สุดความจริงก็ปรากฏแล้ว จริงหรือเท็จยังต้องตรวจสอบ เรื่องด่วนตอนนี้คือหาศีรษะของซ่งโหรให้พบก่อน รวมทั้งอาวุธที่ใช้สังหารด้วย ฟูหลิงตะเกียบเงิน คุณหนูสารส้มล้างคราบสกปรกได้จริงๆ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นผ้าไหมโปร่ง ไม่ใช่ผ้า เป็นกระดาษ เว่ยเหยียนจือสารภาพ สารภาพอะไร สารภาพว่าพี่ชายเว่ยฉีจือกับซ่งโหรมีใจให้กันและถนัดมือซ้ายตั้งแต่กำเนิด ถนัดมือซ้ายตั้งแต่กำเนิด ปกติเขาก็ใช้มือซ้ายเหรองั้นคนอื่นก็ต้องรู้ด้วยสิ อันที่จริงเขาถูกบังคับให้ใช้มือขวาแต่เด็ก นอกจากคนใกล้ชิด น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเขาถนัดซ้าย นี่คือเศษกระดาษที่ข้าพบในกระเพาะอาหารซ่งโหรซ่งโหรกินดีอยู่ดีมาแต่เด็กทำไมถึงกลืนกระดาษหยาบๆเช่นนี้เข้าไปในท้องได้ เนื้อหาในกระดาษต้องสำคัญเพียงใดกัน สิ่งสำคัญอาจไม่ใช่เนื้อหา บางครั้งสายลับจะทำลายข้อมูลที่ไม่สำคัญทิ้งไป เพื่อต้องการปกป้องแหล่งข่าวเอาไว้ แหล่งข่าวอย่างนั้นเหรอ กระดาษต่างชนิดกันจะสะท้อนนิสัยของผู้เขียนได้ แม้ลายมือในกระดาษนี้จะถูกน้ำย่อยละลายไป แต่กระดาษนี้กลับเหนียวกว่าปกติ ไม่ใช่กระดาษที่คนทั่วไปจะหาซื้อได้ คุณหนูสิ่งที่เป็นวาววับนั่นใช่ผงทองหรือเปล่าเจ้าคะ ไม่วาวเท่าผงทองศิลาเหลือง ศิลาเหลืองมักใช้ทำสีทอง เติมผงสีทองลงในเยื่อไม้แล้วทำเป็นกระดาษจะได้กระดาษเย่จินใกล้เคียงกระดาษโรยทอง อ๋อข้ารู้จักกระดาษเย่จิน กระดาษชนิดนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆของต้นรัก และมีราคาถูกกว่ากระดาษโรยทอง ชนชั้นสูงที่ไม่มีกำลังทรัพย์ ก็จะใช้กระดาษเย่จินในการฝึกคัดอักษร ข่าวที่เมืองหลวงส่งมาก่อนหน้านี้ตระกูลเว่ยมีฐานะธรรมดา แต่เว่ยฉีจือมีนิสัยเอาแต่ใจและดื้อรั้น เขาชอบเครื่องสายก็จะเรียนวิธีทำฉินด้วยตัวเอง ชอบขี่ม้าก็จะฝึกม้าพันธุ์ดีด้วยตัวเอง ชอบเครื่องเคลือบของใช้ในบ้านก็เป็นเครื่องเคลือบทั้งหมด หากเป็นเช่นนี้ กระดาษแย่จินก็เข้ากับนิสัยเขาทีเดียว
เศษกระดาษชิ้นนี้เป็นหลักฐานเดียวที่เกี่ยวข้องกับคนร้าย พี่น้องตระกูลเว่ยโตมาด้วยกันแต่เด็กข้าอยากพบเว่ยเหยียนจือเพื่อยืนยัน เห็นว่าหลังจากเว่ยเหยียนจือกลับไปก็ป่วยไข้สูงจวนโหก็ไม่อาจเพิกเฉยได้ หากเจ้าอยากพบเขาก็ต้องรบกวนคุณหนูก้าวช่วยรักษาแล้วล่ะ โอ้ยเท่าแกฮะซาลาเปา2 ลูก ได้เลย ขำมากแล้วดูสิ เอา2 ลูกนะอ้าวเฮ้ย จับขโมยอย่าหนีนะ จับขโมย จับขโมย อะไร เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย ให้ตายหายไปไหนแล้วเนี่ย ให้ตายสิ จับขโมย ขโมย ฝากเจ้าด้วย ได้ หัวขโมย จะขโมยผลชนสูตรเหรอฮะ โชคดีที่ซื่อจือมีแผนการล้ำเลิศที่ล่อปลาตัวใหญ่ออกมาได้ทันที เจ้าจะให้พวกข้าลงมือ หรือจะยอมรับผิดแต่โดยดีผู้ชายใหญ่ข้า เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าข้ายังจะมีทางเลือกอื่นอีกอย่างนั้นเหรอ เข้ามา เฮ้ย เจ้ามีไข้สูงไม่ต้องมากพิธีหรอก ขอบคุณท่านซื่อจือ รองนายกองเว่ยป่วยหนัก ยังเปิดหน้าต่างเอาไว้อีก ข้าน้อยอยาก ระบายเชื้อโรค อาการหนักขึ้นเรื่อยๆหรือใช้ยาไม่ถูกโรค มีใบสั่งไหม อยู่บนโต๊ะนั่นน่ะ รองนายกองเว่ยอย่ากังวล คุณหนูก้าวเป็นหมอเทวดาที่รักษาพระปิตุฉามารักษาเจ้าโดยเฉพาะ จะกล้ารบกวนคุณหนูได้อย่างไร ท่านวางใจเถิด การรักษาคนป่วยคือหน้าที่ของหมอ รองในกองเว่ยเชิญ พักนี้ท่านเคยอาบน้ำเย็นหรือไม่ ขึ้นฤดูใบไม้ร่วง กลับมาดึกเกินไป ข้าน้อยรอน้ำร้อนไม่ไหว จึงใช้น้ำบ่ออาบแทน ตำรับยานั้นถูกกับโรค เพียงแต่ท่านเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง ถ้ามีเรื่องกังวลใจ อาการป่วยจึงยากจะหาย เพราะว่าข้าลายใจต่อจวนโหลายใจต่อเซียวโร อยากจะสงบใจได้ กระบี่เฉิงอิงอันเรื่องชื่อใช่ไหม ซื่อจืดสายตาหลักแหลม ขอข้าชื่นชมได้หรือเปล่า ช้าก่อน เล่มนี้เป็นของขวัญจากซ่งกัวกงข้าน้อยหวงแหนแย่งชีวิต ไม่กล้าลบหลู่เลย ขอท่านซื่อจือโปรดให้อภัยด้วย ผู้กล้าย่อมรักกระบี่ขออภัยไปใหญ่ ซื่อจือช่างใจกว้างยิ่งนัก เป็นแบบอย่างของเราจริง ในกองเว่ยเปลี่ยนมาใช้กระถางถ่านในห้องก็พอ เตาสูงอุณหภูมิสูงทำให้อบอ้าว ไม่เป็นผลดีต่อการฟื้นตัว ๆ พอตกดึกข้าน้อยก็ รู้สึกหนาวสั่น ต่อไปตอนกลางวันแค่จะเติมถ่านให้น้อยลง ดี ตำรับยานี้ไม่ต้องเปลี่ยน เพียงพักฟื้นสัก 2-3 วันก็จะหายดี ขอบคุณคุณหนูเก้า และขอบคุณท่านซื่อจือ พักผ่อนให้สบายเถอะรบกวนมากแล้ว ในห้องนั้นมีเตาไฟลุกโชนแต่กลับเปิดหน้าต่าง แถมจุดเครื่องหอมกลิ่นฉุนมีบางอย่างผิดปกติ กระบี่เฉิงอิงอันเรื่องชื่อเงินซื้อไม่ได้ เหตุใดซ่งกัวกงโปรดปรานหลานที่เกิดจากอนุนักขี้เท่าในจวนล้วนเก็บที่นี่ ตอนนี้ไม่ใช่ฤดูหนาว คนใช้ถ่านน้อย ส่วนใหญ่จึงมาจากห้องเว่ยเหยียนจือ
สียว่านเจ้ากับพี่เจียดหาอะไรกันอยู่นะของสกปรกเพียงนี้ให้บ่าวหาให้เธอ บอกไปพวกเขาก็ไม่รู้ อ๋อ ต้องพลิกหาทั้งหมดเลยเหรอ นายท่านเว่ยฉีจือถูกจับเข้าคุกแล้ว เขาสารภาพไหม ยังขอรับ แต่เจ้าเมืองหัวลงทันแล้ว นิงดูแลขี้เท่าให้ดี ห้ามใครแตะต้อง ได้ เราไปที่ว่าการกัน ไป ซื่อจือคุณหนูก้าวเว่ยฉีจือบอกเพียงว่าเขาส่งผู้ติดตามอูสู้ไปขโมยผลชนสูตร ส่วนเรื่องอื่นเขาไม่ยอมรับเลย ปากของนายบ่าวผู้นี้แข็งยิ่งนักข้าลงทันแล้วก็ยังไม่สารภาพ ไม่มีหลักฐานแต่เท้าหัวลงทันได้อย่างไร อีกอย่างเขายังไม่ได้ตรวจสอบแผลที่ขาเขาเลย เขาอยู่ไหน ซื่อจือไปคุกสกปรกขอเชิญท่านทั้งสอง ไว้ค่อยกลับมาเอาผิดท่าน เฮ้ย การทรมานให้สารภาพของเจ้าเมืองหัวช่างไร้กาจยิ่งนัก แต่เท้าหัวจะบีบบังคับให้เขารับเหรอ เขาบอกเองว่าขาเขาบาดเจ็บ การตีงูต้องตีจุดอ่อนข้าถึงทรมานที่บาดแผลของเขาแต่เขาก็ยังไม่ยอมสารภาพ หากขาหักอีก เราจะไม่มีทางรู้ว่าเขาเคยเป็นคนขาเป๋หรือไม่ อาการที่ขารักษายาก หากเขาพิการเพราะเหตุนี้ และพิสูจน์ได้ว่าเขาบริสุทธิ์ แต่เท้าหัวจะอธิบายอย่างไร ถ้าเขาไม่มีเจตนาร้ายแล้วเหตุใดจึงติดตามซ่งโหรมายังจิงโจ วันแต่งงานเขายังอยู่ซือหลีเมี่ยวเขาอยู่ที่นั่นอีกวัน เพราะต้องจัดการร่องรอยฆาตกรรมแน่ แต่เท้าช่วยกันด้วยแต่เท้า แต่เท้า ลากตัวไป ให้เขาพูด แต่เท้าผู้ชายของข้ากลัวว่าเรื่องของคุณหนูส่งจะปิดไม่อยู่ กลัวจวนโหทารุณนางจึงลากข้าตามออกมาพอถึงจิงโจได้ยินว่าคุณหนูส่งเสียชีวิต จึงสั่งให้ข้าไปขโมยผลชนสูตรพี่ต้องการรู้ว่าคุณหนูส่งตายได้ยังไงกันแน่คุณชายของข้ากับคุณหนูส่งไม่มีสัมพันธ์ลับและไม่มีทางฆ่านางแน่นอน แต่เท้าทั้งหลายเข้าใจผิดแล้ว อย่าพูดเหลวไหลเว่ยฉีจือยอมรับเองว่ามีสัมพันธ์ลับกับซ่งโหร คุณชายใหญ่รักคุณหนูส่งเหมือนน้องสาวแท้ๆจะมีสัมพันธ์ลับได้ยังไง แล้วไม่มีทางฆ่านางด้วย เว่ยฉีจือเขียนหนังสือมือซ้ายใช่ไหม ใช่แล้วยังไง คนเขียนหนังสือด้วยมือซ้ายมีถมไปคุณชายร้องก็ด้วย ทำไมเว่ยเหยียนจือเขียนมือซ้ายได้ ตอนเด็กคุณชายใหญ่มีผื่นแดงอูหยินกลัวว่าถนัดซ้ายอัปมงคลจึงบังคับให้คุณชายใหญ่ใช้มือขวาเขียน แต่ว่าคุณชายใหญ่ดื้อรั้นไม่ยอมเปลี่ยนอูหยินเกรงว่านายท่านจะเอ็นดูลูกอนุ จึงบังคับให้คุณชายรองฝึกมือซ้ายหวังทำลายเขา แต่คุณชายใหญ่ไม่ให้คุณชายรองเดือดร้อนเพราะตน จึงยอมเปลี่ยนมาใช้มือขวาแล้วเมื่อโตขึ้น ลายมือซ้ายของคุณชายรองสวยกว่าคุณชายใหญ่เสียอีก เว่ยฉีจือเริ่มใช้เครื่องเคลือบตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณชายใหญ่ไม่ได้ชอบใช้แต่เครื่องเคลือบ แต่ไม่ชอบกลิ่นสีตั้งแต่เด็กของใช้จากวัสดุอื่นล้วนมีสีเคลือบอยู่บ้าง จึงใช้เครื่องเคลือบสีขาวให้สบายใจ ก็ขอสาบานด้วยชีวิต คุณชายใหญ่ของข้านะเขาถูกใส่ร้ายจริง แต่เท้าหัวรีบไปเชิญหมอมาให้เว่ยฉีจือด้วย จะไปเดี๋ยวนี้ ข้าไม่ได้ฆ่ารู้ไม่ใช่ข้าไม่ได้ฆ่าข้าไม่ได้ทำ ไม่ต้องหาแล้ว ข้าจะจับตัวเขามาผลัดกันสอบสวน จนกว่าเขาจะหมดแรงไปเอง ข้าไม่เชื่อว่าเขาจะไม่มีพิรุษ แต่ความผิดต้องมีหลักฐานประกอบมากมายคำให้การเป็นเพียงหลักฐานหนึ่ง ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าคนผู้นั้นคือฆาตกร แต่หากสืบสวนฆ่าเช่นนี้ หากฆาตกรตัวจริงหนีไป ความพยายามไม่สูญเปล่าเลย ซื่อจือตัดสินลงโทษนั้นมันง่าย แต่หากตัดสินผิดจะทำลายชีวิต จะละเลยความยุติธรรมกฎหมายเพราะความใจร้อนชั่วครู่ไม่ได้ คำพูดของเซินอี้ผู้บัญชาการเซินที่เจ้าเคารพงั้นเหรอ ใช่ ได้รับคำสอนแล้ว งั้นรบกวนคุณหนูก้าวช่วยรวบรวมหลักฐานส่วนคนข้าไปจับให้ ขอบคุณซื่อจือมาก แต่ข้ายังมีเรื่องขอร้องอีกเรื่อง เว่ยฉีจือเห็นแก่ที่ขาเจ้าบาดเจ็บ อนุญาตให้นั่งพูดได้ ขอบคุณใต้เท้าที่เห็นใจ
แต่ข้าน้อยยืนพูดก็ได้ เว่ยฉีจือ ขอถามเจ้า ขาของเจ้าบาดเจ็บได้อย่างไร ครั้งแรกเมื่อ2 เดือนก่อนที่เมืองหลวงซ่งกัวกงตีจนหัก ต่อมาก็เมื่อวานถูกท่าน พอได้แล้ว ครั้งนั้นที่ส่งขัวกงตีเจ้า เหตุใดจึงลงมือหนักกับเจ้าถึงเพียงนั้น เพราะข้าน้อยยอมรับว่ามีสัมพันธ์ลับกับคุณหนูซ่ง แล้วเจ้ากับคุณหนูส่งมีสัมพันธ์ลับกันจริงไหม ไม่มี ไม่มีแล้วยอมรับทำไม ต่อมา ชื่อเสียงเหราสำคัญกว่าชีวิตข้านางบอกเป็นข้ามันก็เป็นข้า เว่ยฉีจือซ่งโหรอาจจะถูกคนที่นางหลงรักฆ่าตาย เจ้าจะยอมปล่อย ให้ฆาตกรลอยนวลไปเหรอ วันนั้นนางมาหาพร้อมน้ำตา บอกว่ามีสัมพันธ์ลับกับผู้อื่น พอซ่งกัวกงรู้เรื่อง นางร้อนตัวจึงเผลอเอ่ยชื่อของข้าออกมา โหรเจ้ารีบ ข้า พูด ถาม สิ นางว่าคนผู้นั้นเป็นใคร แต่นางเอาแต่ร้องไห้ไม่พูด สุดท้าย ถึงขั้นทำร้ายตัวเองเพื่อบังคับให้ข้ายอมรับ บอกมาว่าเขาเป็นใครกันแน่ ข้าบอกไม่ได้ ถ้าคนอื่นรู้เข้า เขาจะหมดอนาคต ข้ารักเขาจริง แต่ไม่กี่วันต่อมาซ่งกัวกงก็พาคนมาที่บ้าน ตีขาข้าจนหักโดยไม่ฟังอธิบาย เดิมทีข้ามีอคติกับซ่งกัวกง และจะยอมรับตามที่สัญญากับโหรจึงรับไว้ด้วยความโกรธ ต่อมาข้าพักฟื้นที่บ้าน ว่าอย่างไรนะ น้องรองบอกว่าซ่งกัวกงไม่ลงโทษโหร เรื่องจริงเหรอ จึงไม่ได้ไปถามนางให้กระจ่าง จนนางแต่งงานออกจากเมืองหลวงไป คนที่นางปกป้องก็ไม่ปรากฏตัว ขี้ขลาดจริง ๆ เป็นไงบ้าง คุณชาย คุณหนูส่งถูกฆ่าตายแล้วแม้แต่ศีรษะก็ถูกตัดไป ข้ากลัวเขาทอดทิ้งนาง หากจนโหรู้เข้าว่านางเสียความบริสุทธิ์ก็ยากที่จะมีชีวิต ข้าจึงแอบตามมาตลอดทางเพื่อดูว่านางปลอดภัยดีหรือไม่ ไม่คาดคิดว่าจะได้ยินข่าวร้ายนี้ เอ๊ะเจ้าเป็นบ้าอะไรทหาร จับเขาไว้ เว่ยฉีจือเป็นโรคประหลาด เมื่อเขาสัมผัส เครื่องเคลือบจะมีผื่นคัน ร้ายแรงถึงขั้น ลมพิษเข้าร่างกาย เลือดลมติดขัด ดังนั้น เมืองหลวงจะมีข่าวลือว่า เขาใช้แต่เครื่องเคลือบก็เพราะเหตุนี้ จากอาการกำเริบของเขาเมื่อครู่ ในชีวิตประจำวันเขาจะไม่ใช้กระดาษเย่ฉินเจียนแน่ ใช่ คนที่ผู้ตายยอมกลืนกระดาษเย่จินเจียนเพื่อปกป้อง ไม่ใช่เขาแน่ ถ้าเช่นนั้น คนที่ลอบมีสัมพันธ์ลับ เป็นคนอื่น ใช่ ข้ามีฆาตกรตัวจริงในใจ คิดว่าคุณหนูก้าวก็มีด้วย เชิญซื่อจื่อลงมือได้เลย ข้าพิสูจน์ด้วยหลักฐาน จนฆาตกรตัวจริงหมดหนทางหนี รองในกองเว้ย เจ้ารีบร้อนไปไหนเหรอ ยกออกไป เอาของออกมาให้หมด ครับ พี่ใหญ่เจ้าถูกจับกลุ่มแล้ว ถ้าเจ้าบริสุทธิ์ เหตุใดจึงคิดหนี ข้าไม่ได้จะหนี ข้าแค่อยากกลับเมืองหลวง ไปรายงานเรื่องนี้กับผู้ใหญ่ ทำไม จนอันหยางโหจะกักขังข้าตลอดชีวิตเหรอ ไม่ยอมให้แตะเลย ผู้กล้าฆ่าได้ยามไม่ได้
กระบี่เฉิงอิงมีความสำคัญต่อข้าผู้ใดก็ห้ามแต่ต้อง ท่านเจ้าเมืองหัวได้ยินแล้วนะรองในกองเว่ยยอมรับเอง ว่าแม้แต่ข้าก็ห้ามแต่ต้องกระบี่เฉิงอิงเขาเด็ดขาด ข้าน้อยได้ยิน ชัดเจนแจ่มแจ้ง งั้นก็ดี เอาเข้ามาได้ เว่ยหยินจือ รู้หรือไม่ว่านี่คืออะไร นี่คือคราบเหนียวเหลือจากการเผาไขมัน แม้จะทุบกะโหลกให้แตก จุดเครื่องหอม เปิดหน้าต่างระบายอากาศทั้งคืน แต่กลับลืมล้างครีมเหล็ก และถ่านเงินไม่มีทางทิ้งคราบสกปรกเช่นนี้ นำหลักฐานไป ขอรับ ซื่อจือพบแล้วขอรับ มอบให้คุณหนูก้าว เขาฆ่าคุณหนูซ่งจริงด้วย จากร่องรอยบนกะโหลกศีรษะ คนร้ายน่าจะอยู่ด้านหลัง แทงกระบี่เข้าที่กระดูกท้ายทอยของผู้ตาย แล้วตัดศีรษะออกเพื่อปกปิดรอยกระบี่ เว่ยเหยียนจือ หลักฐานชัดเจน เจ้ามีอะไรจะพูดอีกไหม คนร้ายจุ่มเลือดของผู้ตายเพื่อปลอมแปลงเกี้ยวมงคลให้เป็นจุดเกิดเหตุ และสวมชุดเจ้าสาวให้ผู้ตายอีกครั้ง แล้ววางในเกี้ยว เพื่อขัดขวางคุณหนูก้าวชนสูตรศพ เจ้าแกล้งเป็นผีสาวหลอกให้นางกลัว และใช้รอยหมึกบนชุดเจ้าสาว ใส่ร้ายเว่ยฉีจือพี่ชายแท้ๆของเจ้า เพื่อยืนยันความผิดเว่ยฉีจือ และกำจัดฆ่าผู้ชันสูตรศพ เจ้าสั่งให้เว่ยเฉิงหัวหน้าองครักษ์ปลอมเป็นเว่ยฉีจือลอบสังหารข้าในงานโคมไฟ เมื่อการลอบสังหารล้มเหลว เลี่ยงการชนสูตรศพไม่ได้ เจ้าจึงยุยงเว่ยเฉิงให้เผาศพกลางดึก หวังทำลายศพและหลักฐานอีกครั้งโหมไฟให้แรงขึ้นเพื่อเผาศีรษะของผู้ตาย บัดนี้มีทั้งพยานและหลักฐาน คนร้ายที่สังหารผู้ตายก็คือเจ้าเว่ยเหยียนจือ โหดเหี้ยมอำมหิตยิ่งนัก หลักฐานชัดเจนเจะยังมีอะไรจะแก้ตัวอีก ข้าโหดเหี้ยมอำมหิตเหรอ ผู้หญิงคนนั้นตั้งหากที่โหดเหี้ยมอำมหิตนางมีคู่ครองที่ดีอย่างตระกูลอันหยางโหแต่กลับมาวอแวร์กับข้าบังคับให้ข้าหนีตามนางไปทำไมกันเล่า พี่ใหญ่ของข้าเป็นถึงคุณชายใหญ่ ขาหักไปข้างหนึ่งโดยไม่ผิดอะไร หากเป็นข้าแล้วก็ คงจะไม่รอดแน่ๆ นางรู้ไหมว่า การเป็นศัตรูกับท่านกัวกงมีจุดจบเช่นไร หลัง ในที่สุดเจ้าก็มารับข้า เจ้าสวมชุดเจ้าสาวมาได้อย่างไร หากมีใครเห็นเข้า เราสองคนต้องตายแน่ ข้าร้อนใจอยากพบเจ้านี่ วางใจเถอะ หมัวมัวไปทำธุระ นางไม่รู้หรอกนะ ๆ จดหมายที่ข้าให้เจ้า จะพกติดตัวมาไหม ข้ากลัวหมัวมัวจะเห็น จึงแอบกลืนมันลงไปแล้ว เจ้าดีนะ ไม่จำเป็นเลย กลืนกระดาษแย่จินนั่นลงไปคงไม่สบาย เพื่อเจ้าแล้ว ทรมานเพียงใดก็ไม่กลัว หลัง พาข้าหนีไปคืนนี้เถอะ ข้า
ยอมให้เลือดสาดกระเซ็นดีกว่าให้ชายอื่นแตะต้องข้า นอกจากเจ้า ชาตินี้ข้าจะไม่แต่งกับใคร ข้ากับเจ้า อยู่ด้วยกันชั่วชีวิตดีไหม อย่าคิดเช่นนั้น ข้าจะเจ็บปวดใจ เราจะไปคืนนี้ จะไปให้ไกลๆ เจ้าอยากไปที่ใด เราจะไปที่นั่น เพียงเจ้าเต็มใจ ข้าจะรักและถนอมเจ้า เคียงข้างเจ้า เราจะอยู่ด้วยกันชั่วชีวิต ต่อแต่นี้จะไม่มีคุณหนูใหญ่แห่งโจรซ่งกัวกง ไม่มีหูหญิงน้อยโจรอันหยางโห มีเพียงสตรีแท้เว่ยผู้ปักปิ่นไม้ ข้ายินดีพเนจรไปกับเจ้า เป็นสามีภรรยา รักกันชั่วชีวิต แต่ว่าข้าไม่เต็มใจ นางเสียสละความมั่งคั่งเพื่อท่าน แต่ท่านกลับลงมือสังหารนางเพื่อผลประโยชน์ แล้วยังมีหน้ามาพูดว่านางไม่คิดถึงท่าน ข้าเป็นเพียงบุตรอนุที่ต้องระแวดระวังตัว ทนทุกข์มามากแค่ไหน ต้องคอยเกรงใจท่านแม่มากเพียงใด ข้าจะยอมทิ้งอนาคตเพื่อนางไปใช้ชีวิตหลบซ่อนกับนางได้อย่างไร ทำไมต้องทำด้วย สตรีต่ำช้าโง่เขลาน่ารังเกียจ คิดจะใช้ความรักทำลายชีวิตข้าเลย นางสมควรตายแล้ว สตรีที่เจ้าพูดถึงชื่อซ่องโหร ความโง่ที่สุดในชีวิตนาง คือการที่นางใช้ความฉลาดทั้งหมดเพื่อปกป้องเจ้า หากไม่ใช่เพราะนางกลืนกระดาษเย่จินที่ท่านใช้ลวง ท่านคงถูกลงโทษตามกฎหมายแล้ว ทำร้ายหญิงที่รักท่านหมดใจเช่นนี้ ท่านต่างหากแหละที่สมควรตาย แล้วจะทำไม ตราบใดที่ไม่รักนาง ต่อให้นางตายเพื่อข้าเป็นหมื่นครั้ง ก็ผิดอยู่ดี ก็ผิดอยู่ดี หากคุณหนูซ่งรับรู้จากปรโลก เห็นว่ายังมีคนที่ห่วงใยนาง คงพอปลอบใจได้บ้าง หากไม่มีเจ้า เกรงว่าแม้คนที่ห่วงนางก็คงปกป้องไม่ได้ สวีเหอ ขอรับ ปิดคดีแล้ว ตอนนี้เริ่มทำการฟื้นฟูสภาพศพคุณหนูซ่งได้เลย คุณหนุ่มก้าวข้าน้อยไม่เข้าใจ คดีก็สิ้นสุดแล้วจะฟื้นฟูสภาพศพทำไม ตามขั้นตอนปกติ ไม่ก็คืนศพให้ครอบครัวไป หากไม่มีใครรับก็ซื้อโลงศพให้ และนำไปฝังหลังเขาได้เลย การผ่าศพมีความจำเป็นเพื่อชำระความอายุติธรรม ผู้ตายใช้ร่างกายของตนเอง เปิดเผยความจริงให้เรา เราควรคืนศักดิ์ศรีที่ควรมีให้แก่นาง คุณหนูก้าวเหตุใดเจ้าจึงไม่ใช้คำว่าผู้ตาย กับคุณหนูส้ม เพราะตั้งแต่วันนี้ไปข้าไม่ต้องมองนางเป็นหลักฐานอีกแล้ว
และข้าส่งคุณหนูส่งไปสู่ภพหน้าได้อย่างบริสุทธิ์ใจแล้ว 风雨凄凄，鸡鸣节节，且见君子，云胡不疑？风雨萧萧，鸡鸣啾啾，且见君子，云胡不愁？ให้เวลาแค่หนึ่งก้านทูบอย่าลืมนะ เข้าใจแล้ว ท่านจะมาทำไม มาหัวเราะเยาะแทนแม่ท่านเหรอ เหยียนจือ ข้าแค่อยากถามเจ้า เรารักเจ้าสุดหัวใจ ทั้งยังตั้งครรภ์ลูกของเจ้า เจ้าเคยจริงใจกับนางบ้างหรือไม่ อยากสั่งสอนข้าแทนนางเหรอ จนบัดนี้เจ้ายังไม่รู้สึกสำนึกผิดเลยอย่างนั้นเหรอ มีสิทธิ์อะไรสั่งสอนข้า เพราะข้าเป็นพี่ชายของเจ้า ข้าไม่มีพี่ชาย ท่านเป็นคุณชายใหญ่ เกิดมาพร้อมกับเกียรติยศทั้งหมด และความรักจากทุกคน ส่วนข้าล่ะ ข้าเป็นเพียงบุตรอนุที่ไม่แม้แต่จะได้พบหน้าแม่ก่อนตาย แม่ท่านทำให้แม่ข้าต้องตายอย่างทรมาน ท่านคงไม่คิดว่าข้าลืมแล้วกระมัง หลายปีมานี้ทุกครั้งที่แม่ท่านจะสั่งสอนท่าน ข้าก็ต้องถูกลงโทษเพิ่มเป็นเท่าตัว ท่านไม่ชอบส่งกัวกง ข้าเลยร่วมกองรัตเวนไม่ได้ ทั้งที่คนที่ชอบเรียนฉินคือข้า แม่ท่านกลับให้ท่านเรียนคนเดียว หากไม่เป็นเช่นนั้น ข้าจะแอบไปเรียนฉินกับเสี่ยวโหรแล้วจะตกอยู่ในสภาพแบบนี้ได้อย่างไรกัน ที่แท้เจ้าเกลียดข้าถึงเพียงนี้ ข้าทำผิดต่อเจ้าแล้ว ท่านอย่ามาเสแสร้งทำหน้าเสียใจเช่นนี้เลย แกล้งเป็นพี่น้องที่รักใคร่กันมาหลายปี
ข้าเบื่อแล้ว ท่านไปเถอะ เจ้าจะคิดอย่างไร แต่ข้าไม่เคยคิดร้ายกับเจ้า จากกันวันนี้ หวังว่าเจ้าจะไม่มี อะไรติดค้างกัน คุณหนูส่งน่าสงสารนัก หากไม่ใช่พระปิตุฉาและคุณชายใหญ่เว่ยจัดการ พิธีศพก็ไม่มีใครสนใจ คุณชายใหญ่เว่ยจะฝังนางที่จิงโจวดูเหมือน เขาผิดหวังกับจวนซ่งกัวกงแล้ว อาจเพราะเขาใจดีเกินไป เขาถึงได้เลือกทำเช่นนี้ด้วยนิสัยของซ่งกัวกง ต่อให้คุณหนูซ่งกลับไป คงไม่ฝังในสุสานตระกูล สู้ฝังที่นี่ที่ทิวทัศน์สวยงาม เพื่ออิสระดีกว่า นึกถึงเรื่องนี้ทีไรก็รู้สึกหวาดหวั่นทุกทีจะว่าผู้หญิงคนหนึ่งเพราะรักมากเกินไป กลับนำภัยมาถึงชีวิตพ่อแท้ๆของนางไม่สนใจงานศพนาง เพื่อชื่อเสียงวงตระกูล แค่บ้านเกิดยังกลับไม่ได้ ผู้ชายเหล่านี้หัวใจทำจากอะไรกันนะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับชายหญิง ไม่ว่าซ่งกัวกงหรือเว่ยเหยียนจือ พวกเขาก็ล้วนคิดถึงแต่ตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัว ดูเหมือนพวกเราเป็นผู้หญิงควรได้รักทั้งชีวิตถึงจะปลอดภัยนะ นายท่าน คดีนี้จบแล้ว ควรกลับเมืองหลวงได้แล้วนะ ไปเฟิงคดีที่พวกเราสืบเกรงว่าเพิ่งเริ่มต้น คดีจิ้นอ๋องมีเบาะแสใหม่เหรอ ยังไม่มี แต่ว่าพวกเราได้กำลังสำคัญ ในการสืบค้นคดีนี้มาแล้ว ส่งข่าวเมืองหลวงระงับเรื่องข้าเข้ากรมกลาโหมข้าจะย้ายไปกรมอาญา为什么日夜会轮转，却一样有照亮你的光，像火跳动在血中央，那么亮，那么暖。若已尘埃跌入阴霾，风雪刺我一身洁白。若已深爱，刻入心怀，痛也会痛快，把心跳。